เดสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ตัวอุ้ยมีหลายแบบเลยนะครับนะโอ้เราได้แบบนี้มาเปิดแล้วนะครับเฮ้ยยังสวยนะครับไฟด้วยโอ้เฟี้ยวมากอันนี้ก็บีครึ่งนั่นเองไดโนเสาร์ด็อกด็อกมังกี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย